วัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะทั้งวันนี้นะครับบ้านท่านนะครับถ้าไม่อยากให้เกิดพื้นระเบิดกระเบื้องระเบิดนะครับนะต้องทำตามสิ่งนี้เลยนะครับนะทำยังไงบ้างตามผมมาเลยครับต้นด้วยการก่อข้างๆก่อนนะครับก่ออิฐบล็อกก้อนเดียวนะครับนะก่อให้รอบเลยนะครับก่อไว้ทำไรก่อไว้เป็นฐานสำหรับตัวเทพื้นนะครับนะแต่ว่าอันนี้นะครับนะเป็นนอกเรื่องนิดนึงเนื่องจากว่าเวลามาส่งของทีนึงถนนมันจะพังนะครับนะเราก็ต้องเติมอยู่เรื่อยๆครับเติมถนนเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเติมทีละรถนะซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่บานพอสมควรเลยครับตรงนี้นะครับก็สำหรับที่นี่รถหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2,000 นะรถนี้ประมาณ5 คิวเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกหินผุนะครับเอาไว้ถมถนนโดยตรงเลยนะก็ดีครับมันแน่นดีนะถมไปเรื่อยๆนะครับก็เขาค่อยๆเทดำแล้วก็ลากไปเลยนะครับนะแบบนี้ใช้คนเกี่ยได้เลยครับนะแต่ถ้าเทตูมกองเดียวนะครับต้องใช้รถไถหรือรถแท็กเตอร์นะครับมาดันนะเนี่ยนะครับนะสังเกตว่าผมจะปูแผ่นพลาสติกก่อนนะครับนะก็คือลงทรายนะครับขั้นตอนก็คือลงทรายแบบข้างๆนะครับที่เห็นนะฮะลงทรายเสร็จปั๊บปูพื้นด้วยแผ่นพลาสติกนะฮะปูไว้ทำไมปูไว้กันความชื้นขึ้นมาบนกระเบื้องครับนะส่วนใหญ่ที่มันสะดุ้งมันแตกมันนั่งอยู่กระเบื้องระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับนะอาการก็เกิดจากความชื้นนะครับความชื้นด้านล่างนะขึ้นมาสะสมในข้างบนผิวกระเบื้องแล้วมันติดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องหาทางออกครับนะหาทางออกไงล่ะมันก็ดันจนกระเบื้องขยายตัวจนแตกนะครับนะพอแตกก็จะเป็นอาการกระเบื้องระเบิดนะครับเราก็แก้ได้ง่ายๆเลยครับนะโดยการปูแผ่นพลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกนี่ไม่กี่ตังค์ครับถูกครับเสร็จแล้วก็ปูไวเมดนะครับนะไอ้ปอมกุดปุ๊บปูไวเมดแล้วก็ค่อยๆเทปูนเลยครับปูนนี่ก็ใช้ปูนตาช้างปูนตาเสือนะครับนะปูนตาเสือธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องใช้ปูนช้างแล้วครับนะเนื่องจากว่ามันไม่ใช่โครงสร้างที่รับแรงอะไรเท่าไหร่แล้วนะเป็นปูนเทพื้นนะครับนี่นะครับเห็นพี่น้อยแกล้างนะครับนะแกล้างขอบคานนะเนื่องจากว่ามันเป็นขี้เลนนะครับแกคงกลัวว่ามันจะเวลาเทพื้นแล้วมันจะไม่ติดนะก็ช่างพรค่อนข้างจะทำงานเรียบร้อยเลยนะครับนะละเอียดดีนะครับคือสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีเขาก็มองข้ามไปเลยนะบางช่างนะครับแต่ช่างไหนดีก็ดีครับนะก็เทไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นห้องน้ำนะครับนะเทจากพื้นห้องน้ำก่อนนะพอเทพื้นห้องน้ำเสร็จปั๊บแห้งแล้วก็เซตตัวแล้วเนี่ยอีกวันหนึ่งก็มาเทพื้นทั้งหมดนะครับก็วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณเทพื้นห้องน้ำนี่แหละครับนะหมด1 วันนะเนื่องจากว่าเขาก่อด้วยนะครับก่อรอบบ้านเลยนะบ้านนี้ผมใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับไม่ได้อิฐมวลเบานะก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับนะยังพอได้อยู่นะครับจัดเหล็กพับเหล็กให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้โผล่นะก็เสร็จไปแล้วนะครับนะสำหรับการขั้นตอนการเตรียมพื้นและเทพื้นนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับนะ